สวัสดีนักเรียนชั้นม .5 ที่น่ารักทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับขอแก้ไขนิดนึงนะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเป็นคลื่นเสียงนะครับจากที่ผ่านมานะครับเราก็ห่างหายจากการทำคลิปมาพอสมควรนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนก็ได้เรียนตามปกตินะครับแต่นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับหรือว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยนักเรียนค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมเยอะนะครับไม่ค่อยจะได้เรียนนะครับบางคนก็เป็นคู่บัดดี้นะครับทำให้ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับทำให้เราได้เจอกันน้อยมากๆหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้เจอครูด้วยซ้ำครับตั้งแต่สอบระหว่างภาคมานะครับดังนั้นคลิปนี้นะครับครูจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับคลื่นเสียงนะครับคลื่นเสียงนะครับคลื่นเสียงเอามาฟังคำอธิบายนะครับเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงครับโดยเสียงเป็นคลื่นกลครับจึงต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่อย่าลืมนะครับคลื่นกลคุณสมบัติของมันก็คืออาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับดังนั้นเสียงก็เป็นคลื่นกลชนิดหนึ่งก็ต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่การสั่นสะเทือนจากแหล่งกำเนิดนะครับเสียงจะถ่ายโอนผ่านตัวกลางทำให้อนุภาคตัวกลางสั่นเกิดเป็นส่วนอัดและส่วนขยายขึ้นในตัวกลางที่คลื่นเสียงเคลื่อนที่ผ่านทำให้โมเลกุลของอากาศเกิดส่วนอัดส่วนขยายแล้วถ่ายโอนต่อกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหูผู้ฟังอธิบายไปนักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับแต่ครูจะซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือเสียงเกิดจากการสั่นอย่างเช่นเวลาที่เราคุยอยู่อะไรสั่นครับอะไรอยู่ในคอเราสั่นอยู่ใช่ไหมมันเกิดเสียงขึ้นมานะครับไอ้ที่เราเห็นเป็นจุดๆนะครับมันคือจุดของโมเลกุลของอากาศนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยอาศัยตัวกลางนะครับซึ่งในที่นี้เป็นโมเลกุลของอากาศครับก็จะมีส่วนที่อัดนะครับส่วนที่อัดส่วนที่ขยายนะครับส่วนที่อัดสลับกันไปเรื่อยๆจนไปถึงหูผู้ฟังนะครับซึ่งเสียงนะครับมันก็สามารถส่งเสียงหรือว่าทำให้เกิดเสียงนะครับได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเสียงในธรรมชาตินะครับเสียงอาจจะเกิดขึ้นเองอย่างเช่นเสียงฟ้าร้องนะครับเสียงฝนตกหรือเสียงอะไรต่างๆนานาครับทุกอย่างนี่ก็เป็นเสียงทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมส่วนสมบัติของเสียงคืออะไรเนื่องจากว่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่าเสียงเนี่ยเป็นคลื่นกลชนิดหนึ่งนะครับดังนั้นคุณสมบัติหรือว่าสมบัติของเสียงเนี่ยมันก็มีเหมือนกับคลื่นกลทุกอย่างนะครับซึ่งสมบัติของคลื่นนะครับคลื่นเสียงมันก็จะมี4อย่างเหมือนกับคลื่นอื่นๆนะครับเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วสมบัติของคลื่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกก็คือการสะท้อนนะครับการสะท้อนของเสียงเมื่อเวลาเราคุยกันนะครับอยู่ในห้องเนี่ยเราอาจจะได้ยินเสียงสะท้อนของตัวเองนะครับซึ่งสมบัติที่เราได้ยินเสียงของตัวเองนะครับมันก็คือการสะท้อนนั่นแหละนะครับหรือบางทีเราอาจจะเคยดูหนังดูละครที่พระเอกนางเอกครับไปยืนอยู่หน้าผาแล้วตะโกนออกไปอาจจะตะโกนบอกรักกันอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเสียงย้อนกลับคืนมาหาตัวเองนะครับจากสมบัติการสะท้อนหรือถ้าใครเคยไปเที่ยวในถ้ำนะครับเวลาเราพูดคุยกันเบาๆนะครับเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งครับเราก็จะได้ยินเสียงกลับย้อนกลับมานะครับซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะตกใจว่ามีคนคุยกับเราอยู่หรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเสียงของตัวเองแล้วนะครับแต่มันอาจจะเป็นเสียงที่กลับมาแล้วไม่เหมือนเดิมครับอาจจะเป็นเสียงใหญ่ๆเราพูดไปธรรมดาครับแต่เสียงอาจจะสะท้อนมาใหญ่ๆแบบดูน่ากลัวนะครับผมนี่คือการสะท้อนของเสียงไปกระทบแล้วก็กระท้อนนะครับสะท้อนนะครับต่อไปคือการเลี้ยวเบนของเสียงการเลี้ยวเบนของเสียงนะครับครูเคยอธิบายมาแล้วโดยการที่ครูเนี่ยให้กล้องออกไปยืนอยู่นอกห้องแล้วครูคุยนะครับครูถามไอ้กล้องแล้วกล้องก็สามารถตอบครูได้ว่ากล้องได้ยินอะไรบ้างนะครับดังนั้นการที่คนหนึ่งอยู่ในห้องคนหนึ่งอยู่นอกห้องหรือเราไม่เจอหน้ากันครับมีกำแพงกั้นอยู่แต่เสียงสามารถผ่านไปได้ด้วยการเลี้ยวเบนของเสียงนะครับซึ่งการเลี้ยวเบนของเสียงเนี่ยถ้าในธรรมชาติครับมีหลักๆเลยว่าจะเป็นข้อสอบก็คือการเลี้ยวเบนของ
การเลี้ยวเบนของครูนึกไม่ออกนะครับเดี๋ยวถ้าคุณนึกออกเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีนึงเนาะงั้นเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะครับต่อไปการหักเหของเสียงนะครับเวลาเราพูดนะครับแล้วเสียงผ่านอากาศแล้วไปเจอตัวกลางนะครับที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันนะครับมันก็จะเกิดการหักเหได้นะครับผมและสุดท้ายก็คือการแทรกสอดของเสียงนะครับการแทรกสอดของเสียงมันก็คือการที่มีเสียงมากกว่า1เสียงนะครับมารวมกันถ้าเสียงที่มีแหล่งกำเนิดแล้วมันมีเฟสตรงกันหรือว่าเกิดเสียงพร้อมกันนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงนั้นชัดขึ้นอย่างเช่นโรงเรียนของเราครับกว้างใหญ่นะครับมีอาคารหลายอาคารถ้าคุณครูประกาศเมื่อไหร่เสียงก็จะออกตามลำโพงใช่ไหมครับซึ่งลำโพงในโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีหลายตัวถ้าเราพูดแล้วเสียงแต่ละตัวของลำโพงครับมันออกมาเนี่ยมันพร้อมกันมันจะทำให้พวกเราเนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนและดังขึ้นแต่ถ้าเสียงที่เราพูดมาแล้วออกจากลำโพงมันไม่พร้อมกันหรือว่ามีเฟสต่างกันนะครับมันจะทำให้เสียงมันรบกวนกันนะครับทำให้เราฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะครับดังนั้นการแทรกสอดของเสียงมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอย่างเช่นวิทยุนะครับตามภาพเนี่ยมันมีลำโพง2ตัวใช่ไหมครับเราลองจินตนาการดูว่าถ้าเราลำโพง2ตัวนี้มันให้เสียงที่เฟสต่างกันหรือเฟสไม่เท่ากันครับมันจะทำให้เสียงเนี่ยรบกวนการฟังไม่รู้เรื่องหรือทีวีครับถ้าเราจินตนาการง่ายว่าเราเปิดทีวี2เครื่องนะครับแล้วเปิดช่องเดียวกันถ้าเสียงมันเฟสตรงกันก็คือพร้อมกันนะครับจะทำให้เราได้ยินเสียงทีวีชัดเจนขึ้นแต่ถ้าทีวี2เครื่องนะครับมีเสียงที่ไม่ตรงกันหรือว่าเฟสต่างกันนะครับมันจะทำให้เราฟังทีวีไม่ออกสักเครื่องนะครับผมอันนี้คือสมบัติของเสียงนะครับต่อไปอัตราเร็วเสียงนะครับเรามาทบทวนกันว่าอัตราเร็วเนี่ยหาได้จากอะไรจากสูตรหรือว่าจากสมการเดิมเลยนะครับตั้งแต่เรียนการเคลื่อนที่ก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t หรือถ้าเกี่ยวกับคลื่นนะครับก็จะกลายเป็น v เท่ากับ f แลมดานะครับหรือเป็นแลมดาส่วน t นะครับซึ่ง t ก็คือคาบนะครับส่วน f ตัวนี้ก็คือความถี่นะครับอัตราเร็วของเสียงครับเสียงเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆนะครับทำให้เสียงเนี่ยเคลื่อนที่ช้าหรือเร็วนะครับปัจจัยที่มีผลมีอยู่2อย่างในที่นี้นะครับก็คือ 1. ความหนาแน่นของตัวกลางความหนาแน่นของตัวกลางนะครับอัตราเร็วในตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากนะครับความหนาแน่นมากจะมีค่ามากกว่าในตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยถ้าเปรียบเทียบให้ชัดเจนนะครับถ้าของมีอยู่3สถานะคือของแข็งของเหลวแก๊สนะครับถามว่าสถานะไหนที่เสียงเคลื่อนที่ได้ดีที่สุดนะครับคำตอบก็จะเป็นนะครับก็คือเป็นของแข็งมาก่อนนะครับเริ่มต้นที่แข็งไปหาของเหลวนะครับแล้วก็ไปหาก๊าซหรือว่าแก๊สนะครับหรือในที่นี้แก๊สก็คืออากาศที่เราอาศัยอยู่นั่นแหละครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเราเรียนอยู่ชั้น1แล้วข้างบนนะครับมีพี่ม.6 อยู่นะครับชั้น2มีพี่ม.6 อยู่ถ้าพี่ม.6 นะครับเขาคุยกันเสียงดังข้างล่างเราอาจจะได้ยินเสียงบ้างเล็กน้อยใช่ไหมครับทั้งที่พี่ข้างบนเนี่ยเสียงดังมากๆแต่เราก็ได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเสียงเดินทางผ่านอากาศแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่เขาลากโต๊ะลากเก้าอี้หรือทำเหรียญหล่นลงพื้นนะครับเราก็จะได้ยินเสียงชัดเจนมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันผ่านตัวกลางที่เป็นพวกปูนพวกอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าของแข็งใช่ไหมครับมันจะเดินทางได้ดีกว่าดังนั้นจากตัวอย่างนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเสียงเนี่ยครับสามารถเคลื่อนที่ผ่านของแข็งนะครับได้ดีที่สุดนะครับของแข็งได้ดีที่สุดถัดไปก็เป็นของเหลวและแก๊สนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าแล้วทำไมถ้าหนูเอาหูแนบกำแพงแล้วฟังเสียงเพื่อนคุยเนี่ยทำไมฟังไม่ชัดในที่นี้ที่ครูบอกว่าอัตราเร็วเสียงเคลื่อนที่ได้ดีครับจากของแข็งไป
เหลวไปแก๊สเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงคุณภาพที่ฟังแล้วรู้เรื่องนะครับแต่มันคือความเร็วเสียงที่เคลื่อนที่ได้จากดีที่สุดไปยังตัวกลางที่น้อยที่สุดนะครับของแข็งเสียงสามารถผ่านได้ดีก็จริงแต่มันไม่ได้มีคุณภาพที่จะทำให้เราได้ยินเสียงได้ชัดเจนหรือรู้เรื่องนะครับมันคนละอย่างกันต่อไปครับอุณหภูมินะครับอัตราเร็วเสียงจะแปรผันตรงกับรากที่2ของอุณหภูมิเคลวินเพราะอุณหภูมิสูงขึ้นจะทำให้โมเลกุลนะครับมีพลังงานจนมากขึ้นการอัดตัวและการขยายตัวเร็วทำให้เสียงเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นจึงได้ว่า v นะครับจะแปรผันตรงกับอุณหภูมินะครับ v ก็คือความเร็วนะครับจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิและสำหรับในอากาศนั้นเราสามารถหาอัตราเร็วเสียงที่อุณหภูมิต่างๆได้โดยสมการก็คือสมการนี้นะครับสมการนี้นี่คืออัตราเร็วเสียงนะครับที่มีปัจจัยของอุณหภูมิมาเกี่ยวข้องคือถ้ามีความร้อนมากหรือว่าอุณหภูมิสูงครับเสียงก็จะเคลื่อนที่ได้ดีแต่ถ้ามีความหนาวเย็นอุณหภูมิน้อยการเคลื่อนที่ของเสียงก็จะช้านะครับจากสมการดังต่อไปนี้ v นะครับ v สีดำๆนี่นะครับ v เท่ากับ v 0บวกด้วยนะครับ 0.6 คูณ p นะครับแล้วแต่ละตัวคืออะไรบ้างนะครับเรามาดูกัน v 0คือความเร็วปกติของเสียงนะครับในอากาศซึ่งมีค่าคงที่นะครับมีค่าคงที่คือ331นะครับและ 0.6 คืออะไร 0.6 มันก็คือค่าคงที่นะครับและ t คืออะไร t ในที่นี้นะครับไม่ใช่เวลานะครับแต่ t มันคืออุณหภูมินะครับอุณหภูมิที่มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับเนื่องจากอุณหภูมิเนี่ยมันมีหลายหน่วยไม่ว่าจะเป็นเคลวินฟาเรนไฮต์หรืออะไรต่างๆนะครับแต่ในที่นี้เราจะใช้องศาเซลเซียสในการคำนวณทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับความเร็วเสียงหาได้จาก v 0บวก 0.6 คูณด้วยอุณหภูมินะครับหรือเราแทนค่า v 0ได้331นะครับเราลองมาทำโจทย์ดูนะครับไม่ได้ยากเกินไป โจทย์เสริมความเข้าใจนะครับข้อที่1ณอุณหภูมิ35องศาอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าเท่าใดนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับจำสูตรได้นะครับดังนั้นควรที่จะเขียนสูตรทุกครั้งนะครับก็คือ v เท่ากับ v 0นะครับบวกด้วย 0.6 แล้วก็คูณด้วยอุณหภูมินะครับผมแทนค่าครับ v คือสิ่งที่เราต้องการหาส่วน v 0เราทราบค่าอยู่แล้วเป็นค่าคงที่คือ331นะครับบวกด้วย 0.6 ส่วนและเวลาเนี่ยครับขออภัยไม่ใช่เวลา t ไม่ใช่เวลานะครับ t คืออุณหภูมิซึ่งอุณหภูมิในโจทย์มันบอกว่า35แล้วก็แทนด้วย35ครับตามนี้หลังจากนั้นเราก็คำนวณเลยครับใช้ทักษะการคำนวณที่เยี่ยมยอดของนักเรียนนี่แหละครับในการหาคำตอบ331เขียนไว้เหมือนเดิมบวกด้วยนะครับ 0.6 คูณ35ได้เท่าไหร่เราลองดูนะครับ6 5 30ใส่0ทด3นะครับใส่0ทด3ต่อไป6 38บวกอีก3เป็น21แบบนี้นะครับแล้วก็มีทศนิยม1ตำแหน่งนะครับดังนั้นก็จะกลายเป็นบวกด้วย21บวกกันเลยครับกลายเป็น352นะครับกลายเป็น352ต่อนะครับเราต้องทำบ่อยๆนะครับเราถึงจะเกิดความชำนาญนะครับผมมาดูข้อต่อไปพื้นที่ของครูนี่มีจำกัดนะครับดังนั้นเดี๋ยวครูขอเขียนแบบอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในแนวยาวนะครับ
ข้อที่ 2 อุณหภูมิ30องศาเซลเซียสนะครับอัตราเร็วเสียงในอากาศมีเท่าใดนะครับเราเขียนสูตรมาก่อนคือ v เท่ากับ v 0 บวก 0.6 คูณด้วยเวลาอุณหภูมินะครับแทนค่าแล้วครับ v คือ v 0คือ331นะครับบวกด้วย 0.6 นะครับคูณด้วยอุณหภูมิซึ่งในโจทย์คือ30แล้วก็ใส่30เท่ากับเลยครับ331มาเหมือนเดิมนะครับ 0.6 คูณ30มันก็จะกลายเป็น18นะครับพอได้18ก็หาคำตอบเป็น หลังสุดก็เลข9เลข4เลข3นะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับต่อไปข้อที่3นะครับอุณหภูมิ40องศาเซลเซียสนะครับอัตราเร็วเสียงในอากาศจะเป็นเท่าใดเขียนสูตรเหมือนเดิมครับพยายามเขียนสูตรตัวครั้ง v 0 บวก 0.6 นะครับคูณด้วยอุณหภูมินะครับแทนค่า v 0เป็นค่าที่คือ331บวกด้วย 0.6 คูณด้วยอุณหภูมิในที่นี้คือ40นะครับ331เขียนเหมือนเดิมนะครับบวกด้วย46 24นะครับแล้วก็เขียนไปเอาก็บวกกันเลยครับด้านหลังสุดได้5ได้3นะครับ355เมตรต่อวินาทีนะครับข้อสุดท้ายนะข้อที่4นะครับผมณอุณหภูมิ25องศาเซลเซียสอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าเท่าใดนะครับเขียนสูตรมาก่อนเหมือนเดิม v เท่ากับ v 0 บวก 0.6 t นะครับแทนค่านะครับอย่าลืมนะครับอันไหนที่ใช้บ่อยๆเนี่ยน่าจะจำได้ดีอยู่อย่างเช่น v 0มีค่าเป็น331นะครับบวกด้วย 0.6 นะครับอุณหภูมิในที่นี้คือ25องศาเซลเซียสนะครับหาคำตอบเลย331มีเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านหลัง6 5 30.0 ทด3ต่อไป6 2 12เป็น15นะครับแล้วก็มีทศนิยม1ตำแหน่งนะครับบวกเลยครับก็จะกลายเป็น346เมตรต่อวินาทีนะครับไม่ได้ยากถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยมันจะมีตารางตรงนี้อยู่ก็คือตารางแสดงอัตราเร็วของเสียงในตัวกลางต่างๆที่อุณหภูมิ25องศานะครับถ้าอากาศนะครับถ้าตัวกลางอากาศความเร็วที่25องศาก็จะกลายเป็น346นะครับตรงกันพอดีเป๊ะส่วนน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเป็น1498นะครับส่วนน้ำทะเลมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงส่วนเหล็กครับมีความหนาแน่นมากนะครับดังนั้นอัตราเร็วเสียงก็จะมากตามไปเป็นลำดับแบบนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับในหัวข้อนี้นะครับเขาทบทวนว่าเราเรียนอะไรไปบ้างในคลิปนี้คือเริ่มต้นเลยคือเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับคลื่นนะครับว่าคลื่นเสียงหรือว่าเสียงเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรก็คือเกิดจากการสั่นแล้วผ่านตัวกลางนะครับตัวกลางในที่นี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยที่เราได้ยินผ่านโมเลกุลของอากาศนะครับที่มีจุดอัดส่วนอัดส่วนขยายนี่คือโมเลกุลของอากาศนะครับผมซึ่งถ้ามีความหนาแน่นมากนะครับความเร็วเสียงก็จะมากนะครับผมต่อไปก็จะมาต่อมาก็เป็นสมบัติของเสียงครับมี4อย่างคือการสะท้อนการเลี้ยวเบนการหักเหนะครับแล้วก็การแทรกสอดนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่เราเรียนในคลิปนี้ก็คืออัตราเร็วเสียงนะครับซึ่งมีสูตรอยู่นะครับก็คือแล้วครูสูตรตรงนี้ก็แล้วกันก็คือตรงนี้เลยนะครับ v เท่ากับ v 0 บวก 0.6 คูณด้วยอุณหภูมินะครับหรือ v เท่ากับนะครับ331บวกด้วย 0.6 คูณด้วยอุณหภูมินะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าความรู้เป็นของผู้ที่ใฝ่รู้นะครับอยากจะให้นักเรียนเข้ามาดูนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเจอกันอยู่แล้วนะครับและในสัปดาห์หน้าก็จะสอบนะครับดังนั้น
อยากจะให้นักเรียนมาทบทวนแล้วครูก็จะทำคลิปต่อๆไปนะครับในแต่ละหัวข้อส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ